พี่น้องเอ้ยบัดนี้มุนเบิดเลยครับน่าจะแบงหลังคาคุณนะเปิดเบิดคุณนะหลังคาออกเวลาหลายหลังอยู่ครับคุณนะเดี๋ยวเอาเครื่องโอ้หลังนี้ก็เปิดยังประตูก็ออกโอ้คุณนะคุณนะครับหลังกระเบื้องก็ออกคุณนะคุณนะดูครับหักเบิดต้นใหม่ต้นยังหักเบิดคุณนะออกยกแพงหลังนี้ก็ออก